สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมอาทิตย์นี้เนี่ยเรายังอยู่กันที่หัวข้อครีมกันแดดนะครับแล้วก็อิงอยากจะมารีวิวครีมกันแดดซองต่างๆเอาใจเพื่อนๆที่มีงบประหยัดบ้างนะครับเพราะว่าเวลาเดินเข้าร้านเพื่อเลือกซื้อกันแดดซองเนี่ยอิงเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะต้องเจอปัญหาตาลายแล้วก็เลือกไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันมีออปชันให้เลือกอยู่เยอะมากและเอาตรงๆเลยเนี่ยตัวเลือกที่เนื้อดีส่วนผสมดีกันแดดได้จึ้งๆเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็ได้ไปกวาดกันแดดซองมาจนหมดเชลฟ์เลยนะครับแล้วก็มาค่อยๆพลิกหลังซองอ่านส่วนผสมทีละตัวได้สรุปตัวที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็น่าลองที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วเดี๋ยวอิงจะมาเจาะลึกส่วนผสมแล้วก็เช็คประสิทธิภาพการกันแสงของเขาแบบตรงไปตรงมาไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับอะไรดีบอกดีอะไรที่คิดว่าควรระวังก็จะแจ้งตามตรงเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยอิงก็ได้รีครูทหรือว่าหาพี่ๆที่ออฟฟิศมานะครับที่ต่างคนต่างมีสภาพผิวแล้วก็สีผิวที่ต่างกันมาช่วยทดสอบแล้วก็สาธิตให้ดูเลยว่ากันแดดตัวไหนเนี่ยเหมาะสำหรับผิวแบบไหนรวมถึงเช็คประสิทธิภาพการกันน้ำนะครับแล้วก็รีวิวด้วยว่าแต่ละตัวเนี่ยแสบตามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่แน่นอนผิวของอิงแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนผิวของคุณ 100% นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออิงอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตเกณฑ์การให้คะแนนแล้วก็วิธีการตัดสินกันแดดของอิงด้วยเพื่อที่คุณจะได้นำความรู้ไปหัดเลือกครีมกันแดดที่เหมาะสมสำหรับผิวของคุณได้มากที่สุดในชีวิตจริงนะครับถ้าชอบวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึง 300,000 subscriber แล้วนะครับเดี๋ยวอีกก็จะมีจัด giveaway แล้วก็กิจกรรมสนุกๆด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่ามาเริ่มกันเลยนะครับหนึ่งในกันแดดซองที่อิงคิดว่าน่าลองที่สุดตอนนี้แล้วเนี่ยก็คือ Biore UV Watery Gel Aqua Rich SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวบอกเลยว่าเป็นกันแดดในตำนานที่มาเพื่อฆ่ากันแดดซองต่างๆนะครับเกณฑ์แรกที่เราจะใช้ตัดสินกันแดดในวันนี้เนี่ยก็คือประสิทธิภาพในการกันแสง UV ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกฟิลเตอร์กันแดดกันเลยเดี๋ยวอิงให้ดูเทเบิลอันนี้ที่อิงสรุปขึ้นมาเลยละกันนะครับว่ามีฟิลเตอร์ตัวไหนในตลาดบ้างและแต่ละตัวเนี่ยกันช่วงแสงไหนได้อย่างที่เห็นเนี่ยตัวนี้เป็น Hybrid Sunscreen นะครับแปลว่ามีฟิลเตอร์ทั้งแบบเคมีแล้วก็แบบมิเนอรัลนะครับจะมีฟิลเตอร์เคมีรุ่นเก่าอยู่1ตัวและรุ่นใหม่อยู่3ตัวที่คงทนมากๆแล้วก็มีฟิลเตอร์แบบมิเนอรัลมาให้1ตัวเพื่อช่วยเสริมด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่าตัวนี้กันช่วงแสงได้ครบแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆทางแบรนด์เขาเคลมว่าได้ค่า SPF หรือว่าค่าการป้องกันรังสี UVB เนี่ยถึง50บวกแล้วก็ค่า PA หรือว่าค่าการป้องกันรังสี UVA เนี่ยถึงบวก4ตัวเลยซึ่งก็คือค่าการป้องกันที่สูงที่สุดแล้วนั่นแหละแต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่พูดอยู่เสมอก็คือค่าพวกนี้เนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ 100% ทุกครั้งเพราะหลายๆแบรนด์เขาวัดค่าพวกนี้โดยการถ่ายรูปครีมที่อยู่บนจานนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า in vitro ซึ่งมันก็จะต่างจากผิวมนุษย์จริงมากนะครับแล้วก็ค่าที่ได้เนี่ยมันมักจะผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงอิงเคยมีประสบการณ์ทดสอบกันแดดแบบ in vitro นะครับแล้วก็กันแดดเนี่ยเคลมว่า SPF 35แต่ว่าพอไปเทสเนี่ยได้ SPF 150ในทางกลับกันเคยทดสอบกันแดดที่เคลมว่า PA บวก 3แต่ว่าพอเทสแล้วเนี่ย PA ออกมาบวก 0นะครับใดๆก็ตาม Biore ตัวนี้เป็นกันแดดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รัฐบาลของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดมากๆเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพกันแดดกฎหมายบังคับว่าแบรนด์ต่างๆไม่สามารถทดสอบแบบ in vitro ได้แต่ว่าต้องทดสอบบนผิวมนุษย์จริงหรือว่าที่เราเรียกว่า in vivo นะครับส่วนตัวเนี้ยเองก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ประสิทธิภาพในการกันแสงน่าประทับใจที่สุดในบรรดาครีมซองทั้งหมดในตลาดแล้วนะครับเกณฑ์ที่2ที่เราจะใช้ตัดสินกันแดดเนี่ยก็คือส่วนผสมอื่นๆนอกเหนือจากฟิลเตอร์กันแสงนะครับส่วนผสมในตัวนี้เอาจริงๆค่อนข้างเรียบง่ายนะครับมีกลิเซอรินโซเดียมไฮลูรอเนตอาร์จินินแล้วก็ไซรัลโทที่เป็น humectant สามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้มีกลิ่นน้ำหอมบางๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ฟุ้งมากแต่อย่างที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วเนี่ยส่วนตัวอิงไม่ค่อยชอบน้ำหอมในขั้นตอนกันแดดเท่าไหร่เพราะเมื่อน้ำหอมเจอแสง UV เนี่ยมันอาจจะเกิด phototoxicity ได้นะครับหรือว่าอาการแพ้ระคายเคืองต่างๆสำหรับคะแนนส่วนผสมอื่นๆเนี่ยอิงก็ขอให้ 6.5 เต็ม 10 คะแนนละกันมาที่เกณฑ์ที่3นะครับนั่นก็คือเนื้อแล้วก็ความขาววอกตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการมีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่ค่อนข้างเยอะมากพี่เขาแอบขี้เล่านะเนี่ยซึ่งส่วนผสมนี้เนี่ยมันจะทำให้เนื้อบางเบาเหมือนเป็นน้ำเลยนะครับซึมง่ายเหมาะกับผิวมันแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากๆแต่ว่าใครที่มีผิวแห้งระคายเคืองง่ายมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับที
นี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้เราจะต้องใช้กันแดดในปริมาณ1/4 ช้อนชาสำหรับหน้าถึงจะได้ค่า SPF ตามที่เขาเคลมไว้ข้างหน้าตรงนี้นะครับฟีดแบ็กจากหลายๆคนบอกว่าผิวของอิงเนี่ยไม่เหมาะกับการทดสอบความขาววอกของกันแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำช้อนชา challenge กับพี่ๆที่มีผิวสีเข้มที่ออฟฟิศกันเลยดีกว่าโอเคเหยื่อคนแรกของอิงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบตัว Biore กันเลยปกติน้ำวินัยเป็นคนผิวมันใช่ไหมครับแต่ก็รู้สึกว่าใช้ได้เนอะไม่มันไม่เยิ้มนะครับไม่เหนียวใช่เพราะฉะนั้นคนผิวมันให้ผ่านนะครับส่วนตัวเนี้ยอิงก็เคยใช้นะครับอิงจะเป็นคนออกไปทางผิวแห้งนิดนึงก็คิดว่ามันอาจจะแห้งไปนิดนึงนะครับยังขอให้ไม่ผ่านแต่ว่าสำหรับคนผิวสีเข้มเนี่ยอิงก็คิดว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับช้อนชา challenge ของตัวนี้นะครับขอให้ไปเลย7คะแนนทีนี้ตัวนี้เขาเคลมว่ากันน้ำได้นะครับแต่ว่าเราเป็นคนไม่เชื่อใครง่ายๆต้องทดสอบเคลมนี้กันหน่อยแล้วแหละโดยปกติถ้าเกิดเราต้องการวัดค่ากันน้ำแบบจริงจังนะครับตรงตามมาตรฐาน ISO สากลเนี่ยเราต้องทากันแดดให้ผู้เข้าร่วมวัดค่า SPF หลังจากนั้นก็โยนเขาเข้าไปในอ่างจากุซซี่นะครับแล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยก็วัดค่า SPF อีกรอบนึงแต่วันนี้เรามีวิธีวัดที่มีประสิทธิภาพมากกว่าอีกอิงได้สร้างจากุซซี่ DIY ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาให้พี่ๆทดสอบกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูจากกุชี่ challenge กันเลยดีกว่าเมื่อกี้จุ่มกันเสร็จแล้วนะครับมันไหลไหมมันเยิ้มไหมอะครับไม่อีกว่ามันติดทนมากเลยนะกันน้ำแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่มีนะกันน้ำโอเคถ้างั้นสำหรับจากกุชี่ challenge ของเราเนี่ยตัวนี้ให้ผ่านไปเลยนะครับเอาละครับและเกณฑ์สุดท้ายก็คือแสบตาหรือไม่จริงๆมันมีหลายส่วนผสมที่ทำให้กันแดดตัวหนึ่งแสบตาได้นะครับตัวที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะมีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กน้ำหอมฟิลเตอร์เคมีบางชนิดนะครับแล้วก็สารกันบูดบางชนิดนอกจากนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะมีตาที่เซนซิทีฟกว่าคนอื่นด้วยอะไรที่แสบหรือว่าไม่ได้แสบตาสำหรับอิงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีผลเดียวกันกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำโพลบน IG นะครับให้เพื่อนๆทุกคนที่เคยใช้กันแดดตัวนี้เนี่ยช่วยกันส่งผลโหวตเข้ามาซึ่งจากผลโหวต 8,420 คนเนี่ยมากถึง 49% บอกว่าตัวเนี้ยแสบตานะครับเอาจริงๆก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าพี่เขามีแอลกอฮอล์เยอะมากกันแดดซองตัวต่อไปที่เพิ่งออกใหม่แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปในใจของอิงตอนนี้เลยเนี่ยก็คือ Clear Nose UV Sun Serum SPF 50 plus PA บวก 4 ตัวนะครับมาดูประสิทธิภาพในการกันแสง UV กันเลยตัวนี้เป็น Hybrid Sunscreen เหมือนกันนะครับมีฟิลเตอร์ 6 ตัวซึ่งเน้นฟิลเตอร์เคมีรุ่นเก่าเป็นหลักนะครับมันก็จะไม่ได้คงทนและมีประสิทธิภาพสูงเท่ากับรุ่นใหม่ๆนะแต่ก็มีฟิลเตอร์แบบ Mineral มา 2 ตัวช่วยเสริมนะครับส่วนตัวเองก็คิดว่าค่อนข้างครบอยู่นะครับทางแบรนด์เคลมว่าได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวกแล้วก็ PA บวก 4 ตัวซึ่งสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอิงได้โทรไปสอบถามทางแบรนด์แล้วเขาบอกว่ายังไม่ได้ทดสอบบนผิวมนุษย์จริงแต่ทดสอบแค่แบบ in vitro หรือว่าบนจานเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าอย.ของไทยยังไม่ได้บังคับว่าแบรนด์ต้องทดสอบบนผิวมนุษย์จริงนะครับยังไม่ได้จริงจังเท่ากับญี่ปุ่นก็เป็นจุดหนึ่งที่อิงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้วิจารณญาณแล้วก็พิจารณาดูเองนะครับเกณฑ์ที่2ส่วนผสมอื่นๆที่ไม่ใช่ฟิลเตอร์กันแสงมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าควรระวังบ้างสำหรับอิงเนี่ยจุดเด่นที่ทำให้ตัวเนี้ยแตกต่างจากคู่แข่งราคาใกล้เคียงกันในตลาดก็คือเขามีสารสกัดจากธรรมชาติมาให้เยอะมากมาเป็นลิสต์แบบยาวเหยียดเลยนะครับมี tea tree องุ่นแล้วก็ witch hazel ที่สามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้มี aloe vera green tea centella calendula scutellaria bicalensis houttania cordata นะครับช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบนะครับแล้วก็สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยเหมือนกับว่าเขาขนมาทั้งสวนจริงๆแต่อีกมุมนึงเนี่ยเวลาที่อิงเห็นสารสกัดธรรมชาติเยอะแบบนี้เนี่ยก็มีความแอบกังวลอยู่นิดนึงเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าสารสกัดยิ่งเยอะเนี่ยโอกาสในการเกิดการแพ้ก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยและถึงเขาจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมแต่ว่าสารสกัดธรรมชาติบางตัวในลิสต์เมื่อกี้เนี่ยก็มีส่วนประกอบของน้ำหอมติดมาแบบบางๆด้วยนะครับสำหรับคะแนนส่วนผสมอื่นๆเนี่ยอิงขอให้7เต็ม10คะแนนละกันเกณฑ์ที่3เรามาดูเนื้อแล้วก็ความขาวกันตัวนี้อิงรู้สึกว่าเนื้อของเขาแตกตัวออกมาเป็นน้ำเบาๆนะครับมีไซโคลเพนทาซิล็อกเซนอยู่เยอะนะครับมันเป็น volatile silicone ชนิดหนึ่งทำให้ตอนทาลงไปเนี่ยเนื้อมันมีความนุ่มแบบซิลกี้นะครับแล้วก็มันก็จะรีบระเหยออกไปจากผิวเลยทำให้มีความสบายผิวมากๆถ้างั้นเนี่ยเราไปดูช้อนชา challenge กับพี่ๆพนักงานกันเลยดีกว่า
ตัวนี้เซ็ตตัวดีมากเลยนะครับเนี่ยผ่านไปแค่แป๊บเดียวเองปกติพี่เขาเป็นคนผิวผสมใช่ไหมครับก็อิงว่าสำหรับคนผิวมันผิวแห้งเนี่ยก็น่าจะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็คนผิวสีเข้มเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ทิ้งความขาวไว้เลยนะครับสำหรับช้อนชา challenge ของตัวนี้นะครับอิงให้ไปเลย9คะแนนละครับแบรนด์นี้เขาก็เคลมเรื่องการกันน้ำเล่นกีฬาแล้วก็ว่ายน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูJacuzzi Challenge กันเลยดีกว่ามันไหลอิงว่ามันไหลตัวนี้อิงว่ามันยังไหลอยู่นะครับสำหรับ Jacuzzi Challenge เนี่ยขอให้ยังไม่ผ่านนะครับ โอเคเกณฑ์สุดท้ายแสบตาหรือไม่จากผลโหวต 2,393 คนเนี่ยมากถึง 74% บอกว่าไม่แสบตานะครับเป็นไปตามคาดเลยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กกับน้ำหอมนะครับตัวต่อไปเป็นคลาสสิกเลยที่อิงเคยแนะนำมาแล้วนะครับเพราะว่าราคาดีมากสำหรับส่วนผสมที่ได้ก็คือตัว KA UV Whitening Soft Cream SPF 50+ PA บวก 4 ตัวนั่นเองมาดูประสิทธิภาพในการกันแสง UV กันเลยตัวนี้เป็น Hybrid Sunscreen เหมือนกันนะครับมีฟิลเตอร์ 5 ตัวซึ่งเป็นรุ่นเก่าหมดเลยแน่นอนว่าประสิทธิภาพการกันแสงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้คงทนเท่ากับตัวแพงๆในตลาดนะแต่ด้วยราคานี้เนี่ยอิงก็เลยไม่ได้ติดอะไรเลยทางแบรนด์เคลมว่ากันได้ SPF 50 บวกแล้วก็ PA บวก 4 ตัวแต่อิงติดต่อเข้าไปทางแบรนด์แล้วนะครับเขาก็แจ้งว่ายังไม่ได้ทดสอบบนผิวมนุษย์จริงถ้างั้นเกณฑ์ที่ 2 ส่วนผสมอื่นๆที่ไม่ใช่ฟิลเตอร์กันแสงเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่าเอาตรงๆเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยมีส่วนผสมอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเขามีไนซินามายที่ไม่ได้ระบุเปอร์เซ็นต์มานะครับแต่ว่ามันก็อยู่บนของ ingredient list นะถ้าเกิดถึง 3% มันก็จะหวังผลในด้านความกระจ่างใสได้นะครับแต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยก็จะหวังผลได้แค่ในด้านการเสริมเกราะป้องกันผิวเท่านั้นตัวนี้ไม่มีน้ำหอมซึ่งอิงตกใจมากนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนผสมอะไรที่คิดว่าใส่มาโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับส่วนผสมอื่นๆเนี่ยขอให้ 6.5 เต็ม 10 คะแนนละกันเกณฑ์ที่ 3 มาดูเนื้อแล้วก็ความขาวกันอิงว่าจุดเด่นของตัวนี้ที่ทำให้มันเป็นกันแดดซองตัวท็อปในใจของอิงเลยเนี่ยก็คือเนื้อของเขาถ้าดูส่วนผสมแบบเร็วๆเนี่ยจะเห็นว่าเขามีซิลิโคนอย่างเช่นไดเมทิโคนอยู่นะครับที่จะทำให้เนื้อมันเกลี่ยง่ายแล้วก็มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีไซเคิลเพนทาซิลอกเซนเหมือนกันนะครับที่ทำให้เนื้อเนี่ยมีความรู้สึกซิลกี้นุ่มๆใช้แล้วก็สบายผิวมากๆนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาทำช้อนชา challenge กับพี่ๆพนักงานกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผ่านไปยังไม่ถึง5นาทีเลยรู้สึกว่ามันซึมดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความขาววอกเลยเนอะครับอิงคิดว่าคนผิวมันอันเนี้ยน่าจะใช้ได้เลยนะครับแล้วอิงก็เคยใช้มาแล้วล่ะก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผิวมันผิวแห้งใช้ได้แล้วก็คนที่มีผิวสีเข้มหน่อยก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างที่เห็นนะครับสำหรับช้อนชา challenge ของตัวนี้เนี่ยขอให้ไปเลย8เต็ม10คะแนนแบรนด์นี้เขาไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดไปเพราะฉะนั้นเราข้ามไปเกณฑ์สุดท้ายกันเลยละกันนะครับนั่นก็คือแสบตาหรือไม่จากผลโหวต 6,432 คนเนี่ยมากถึง 70% บอกว่าไม่แสบตานะครับเป็นไปตามคาดเช่นกันไปกันต่อนะครับอีกตัวหนึ่งที่อิงคิดว่าน่าสนใจในกลุ่มกันแดดราคานี้เนี่ยก็คือ Nivea Sun Aura SPF 50+ PA บวกแค่ 3 ตัวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในบรรดาครีมกันแดดทั้งหมดของ Nivea เนี่ยซึ่งมีประมาณ50ตัวนะครับตัวโปรดของอิงเลยเนี่ยก็คือตัว Protect and White นะครับหรือว่าชื่อใหม่เขาเนี่ยน่าจะชื่อว่า Sensitive Oil Control แต่เขาไม่มีแบบซองนะครับเขามีแต่ตัวนี้ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นแหละแต่ว่าแค่เพิ่มส่วนผสมของสีแดงเข้าไปนะครับมาดูฟิลเตอร์กันแสงกันก่อนละกันตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดเคมีคอลล้วนนะครับมีฟิลเตอร์อยู่5ตัวซึ่งเป็นรุ่นเก่าทั้งหมดแล้วก็มีค่าการป้องกัน SPF 50+ แล้วก็ PA บวกแค่3ตัวซึ่งก็ไม่ได้สูงมากนะครับเหมาะกับการใช้แบบ daily use แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับการออกแดดจัดๆนะที่น่าปวดหัวก็คืออิงทั้งโทรทั้งส่งอีเมลไปหาทางแบรนด์เป็น10ครั้งเลยนะครับเพื่อสอบถามเกี่ยวกับวิธีการทดสอบแต่ทางแบรนด์เงียบกริบเลยนะครับติดต่อยากพอๆกับการบินไทยก็ Nivea Thailand เนี่ยแหละแต่ล่าสุดเพิ่งส่งเมลมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับบอกว่าเขาทดสอบแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงทั้ง SPF แล้วก็ PA เลยก็ได้คะแนนความน่าเชื่อถือไปเลยนะครับเกณฑ์ที่2ล่ะส่วนผสมอื่นๆที่ไม่ใช่ฟิลเตอร์กันแสงเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าควรระวังบ้างเป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่วนผสมเรียบง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรที่จึ้ง
จึ้งมากมีรากชะเอมเทศที่อาจจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้บ้างส่วนผสมที่อิงไม่ค่อยชอบเนี่ยก็จะมีพวกกลุ่มสีแดงนะครับที่ใส่มาเพื่อทำให้เนื้อมันมีความชมพูแต่ส่วนตัวอิงกลับคิดว่ามันเป็นกิมมิคมากเลยนะครับและหนึ่งในสีเนี่ยก็คือ CI 75470หรือว่า Carmine ด้วยซึ่งเป็นสีแดงที่เราได้จากการต้มแมลงและเคยพบเคสของคนแพ้อยู่ด้วยนะครับถ้าใครมีงบเยอะหน่อยเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ไปซื้อสูตรสีฟ้าที่ไม่มีสีดีกว่านะครับสำหรับคะแนนส่วนผสมอื่นๆเนี่ยอิงขอให้6 เต็ม 10คะแนนละกันเกณฑ์ที่ 3 มาดูเนื้อแล้วก็ความขาวกันเลยเขาจะมีส่วนผสมของซิลิโคนอย่างเช่น polymethyl silsesquioxane อยู่เยอะนะครับซึ่งมันจะเป็นผงที่ช่วยทำให้พอเกลี่ยแล้วเนี่ยผิวดูนุ่มดูซอฟต์นะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งจะช่วยให้เนื้อเนี่ยมีความบางเบามากถ้างั้นเนี่ยเราไปดูช้อนชา challenge กันเลยละกันปกติพี่เขาเป็นคนผิวมันใช่ไหมครับก็คิดว่าใช้ได้เนาะผิวมันให้ผ่านนะครับมันจะออกโกลว์ฉ่ำๆนิดนึงนะครับสำหรับผิวแห้งเนี่ยอิงคิดว่าส่วนตัวก็ให้ผ่านเหมือนกันนะครับแล้วก็คนที่มีผิวสีเข้มเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันไม่มีความขาววอกเลยนะครับสำหรับช้อนชา challenge ของตัวนี้เนี่ยให้ไปเลย8 เต็ม 10คะแนนแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไปที่เกณฑ์สุดท้ายกันเลยนั่นก็คือแสบตาหรือไม่จากผลโหวต 2,847 คนนะครับมากถึง 44% บอกว่าแสบตาเกือบสูงเท่า Biore เลยนะครับซึ่งอิงคิดว่าน่าจะมาจากแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กเหมือนกันเอาละครับและนี่ก็คือกันแดดซอง4ตัวที่อิงชอบที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วเดี๋ยวอิงให้เวลาเพื่อนๆแคปสัก5 วิละกัน5 4 3 2 1ต้องยอมรับเลยว่าหลายๆตัวที่อยู่ในราคาเรนจ์นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีฟิลเตอร์หรือว่าส่วนผสมที่มันจึ้งมากแต่สิ่งที่อิงยอมรับเลยก็คือเนื้อของเขาทำออกมาได้ดีมากนะครับที่สำคัญคืออิงชื่นชอบที่เขาทำให้คนที่มีงบน้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์กันแสง UV ได้เพราะอิงเน้นเสมอเลยว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในสกินแคร์รูทีนแล้วถ้าเป็นไปได้อิงอยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่สนใจครีมซองพวกนี้เนี่ยสั่งไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับที่มีความคุ้มค่ามากกว่าจากทางแบรนด์โดยตรงหรือว่าจากร้าน Drug Store แถวบ้านก็ได้นะครับจะได้เป็นการสนับสนุนธุรกิจรายย่อยแล้วก็ธุรกิจ SME ด้วยถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยฝากติดตามอิงได้บน Facebook IG แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับอิงก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับสกินแคร์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า